เฮ้ยเก็บเห็ดพึ่งขมน้ำกันเด้อพี่น้องเห็ดพึ่งขมออกใหม่กำลังงามๆเลยโอ้ยเสียดายแต่มีหน่อยเนาะพี่น้องมีหลายอยู่เว้ยได้จักตาหนึ่งเนาะอันนี้มูนึงมีอยู่ซ้ำนี่แต่นี่มีอยู่10 กว่าดอกนึงหาเลาะโจดกลัวสิพอเนาะเลาะไปทัวร์คนหาเห็ดเนาะจ้ะอยู่บ้านซื้อๆกับบ่ได้ดอกเลาะไปทัวร์เพื่อนแหละงามเนาะเฮ้ยงามเฮงงามเฮงตรงนี้ตรงนี้ดึงขึ้นมาแบบนั้น